ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะวันนี้ตามชื่อคลิปเลยเราจะมารีวิว iPad mini 6 น้องจิ๋วอันนี้กันค่ะคลิปนี้นะคะจะไม่ใช่การรีวิวสเปคอะไรแต่จะเน้นการรีวิวที่มาจากการใช้งานค่ะต้องยอมรับเลยว่าน้องๆให้ความสนใจกับ iPad mini 6 อันนี้เยอะมากแล้วนะก็ได้รับคำถามเยอะมากนะคะว่าเหมาะกับการจดโน้ตเรียนทำสไลด์อะไรต่างๆหรือเปล่าเราก็เลยได้ไปลองใช้มาหลากหลายด้านนะคะวันนี้ก็เลยพร้อมจะมาตอบคำถามกับน้องๆทุกคนแล้วว่าน้องจิ๋วคนนี้เหมาะกับวัยเรียนหรือเปล่าแต่ว่าเราจะต้องบอกโดยรวมก่อนนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น iPad รุ่นไหนเราสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจดแพลนเนอร์ตัดต่อวิดีโอทำสไลด์อะไรต่างๆทำกราฟิกวาดรูปแอนิเมชันเราสามารถทำได้เหมือนกันหมดทุกเครื่องเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยมันมาจากว่าเราสามารถโหลดแอปนั้นผ่าน App Store แล้วก็เอามาใช้ในเครื่องได้เนาะแต่เราจะมาดูกันต่อว่าแล้วมันเหมาะมือเราไหม iPad รุ่นนี้ทำให้เราใช้สิ่งที่เราต้องการได้คล่องหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะอย่างแรกที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องขนาดของน้องนั่นเองอยากเทียบสัดส่วนให้ดูกับพี่ใหญ่ตรงนี้ว่าแบบเขามีขนาดแตกต่างกันมากแค่ไหนถ้าเกิดเทียบกับขนาด iPhone 12 Pro Max นะคะจะประมาณนี้เองค่ะทุกคนถ้าเกิดมาวานซ้อนกันก็คือน้องมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึง iPad mini จะพอๆกับหนังสือเล่มเล็กที่เราอ่านกันทั่วไปเลยค่ะก็คือเหมือนเป็นครึ่งหนึ่งของหนังสือเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับ 12.9 ของนัทก็คือน้องเล็กจิ๋วมากนะคะแบบเล็กจริงๆแต่ถ้าเกิดเทียบกับ 11 นิ้วแบบนี้ที่หลายๆคนอาจจะใช้อยู่ก็คือน้องเหมือนเป็นครึ่งต่อครึ่งเกือบจะเท่าครึ่งนะคะทุกคนก็น่าจะนึกภาพในหัวออกมากขึ้นนะคะว่าน้องอยู่ที่ประมาณไหนหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปลองจับที่หน้าร้านนะคะเพราะว่าเราจะได้กะไซส์เขาถูกเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปที่น้องๆหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าถ้าเกิดเราจดโน้ตเขียนแพลนเนอร์ตกแต่งอะไรก็ตามแต่ใน iPad mini เนี่ยมันเล็กไปไหมคับจอไปหรือเปล่านัทก็เลยไปลองจดมาให้ดูกันค่ะนัทลองมาจดในแอป Good Note เหมือนปกติทุกครั้งเลยค่ะทุกคนก็จากที่ได้ลองจดมาลองเขียนในหลายๆครั้งนะคะก็รู้สึกว่าก็สามารถเขียนได้ค่อนข้างง่ายปกติเลยก็คือไม่ได้ติดอะไรแต่ว่ามันจะมีช่วงวิธีการเขียนก็คือรู้สึกว่าเวลาเราเขียนจอเล็กแบบเนี้ยเราจะต้องยกมือบ่อยแล้วก็ลากหน้าบ่อยๆเพราะว่าด้วยความที่พื้นที่ในการเขียนเขาแคบใช่ไหมคะทำให้เราต้องย้ายพื้นที่ในการเขียนเนี่ยเรื่อยๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่นัทจดโน้ตเนี่ยนัทจะต้องคอยซูมเข้าซูมออกตลอดเพราะว่าเราอยากรู้ว่าที่เราจดเนี่ยมันตรงบรรทัดกับข้างบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราใช้จอเล็กลงแบบนี้เนี่ยทำให้เรายิ่งซูมเข้าซูมออกค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของ Jelly Effect ถ้าเกิดใครที่ชอบอ่านโน้ตหรืออ่านเลคเชอร์อะไรบน iPad ก็ตามเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราอ่านบ่อยๆผ่านตาหนักๆเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแอบมึนหัวนิดนึงนะคะและยิ่งแบบตอนสอบเนาะเนื้อหาจะเยอะก็เลยอาจจะต้องระวังเรื่อง Jelly Effect หน่อยส่วนในเรื่องของการแบ่ง2จอก็เป็นอีกอันนึงที่คนถามเข้ามาเยอะนะคะซึ่งส่วนตัวนะรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะแบ่งแบบจอสัดส่วนเท่าไหร่นะก็ยังรู้สึกว่าน้องมีความเล็กทำให้ในการหาข้อมูลแล้วก็ในการจดสรุปของเราต่างๆเนี่ยคือมันต้องเพ่งทั้ง2ฝั่งไปเลยแล้วก็จากจอที่จดตอนนี้มีขนาดเหลือแค่ประมาณโพสต์อิทอันนึงเองค่ะในส่วนของ Quick Note พอมาอยู่ในจอเล็กของ Mini 6 แบบนี้ก็เล็กลงไปอีกกว่าปกติที่นัทเคยใช้ใน 12.9 นะคะน้องก็จะเหมือนเป็น Post-it อย่างแท้จริงแต่ว่าด้วยความที่ Quick Note เนาะมันเล็กอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ติดอะไรมากนะคะเหมือนใช้ปกติทั่วไปเลยนัทก็เลยว่าคนที่จะจดโน้ตแล้วเหมาะกับ iPad mini นะคะคือคนที่จดแบบไม่ได้มีการเลคเชอร์ที่ใส่ของตกแต่งหรือจดอะไรที่สวยมากคือเป็นเลคเชอร์มือแบบเหมือนเราเลคเชอร์ในห้องเรียนเลยเอาไว้ขีดไฮไลท์อะไรต่างๆเพื่อเตรียมสอบนะคะในส่วนของการทำแพลนเนอร์เนี่ยนะรู้สึกว่าเนื้อหาเขาน้อยกว่าการจดโน้ตเยอะเลยทำให้ก็เขียนค่อนข้างสะดวกนะคะสติกเกอร์อะไรต่างๆก็สามารถแปะได้ดีก็เป็นอะไรที่เพลินเหมือนกันส่วนในเรื่องของการวาดรูปนะคะจากที่นัทลองไปวาดมาในแอป Artset เนี่ยคือนัทไปลองวาดภาพที่มันเป็นชิ้นเดียวคือชิ้นเล็กๆแค่นี้เองก็ถือว่าสามารถวาดได้ค่อนข้างดีนะคะคือถ้าเกิดนัทนึกภาพนะจะรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบหยิบสมุดเล่มเล็กๆออกไปสเก็ตภาพด้านนอกเวลาเราไปเจอวิวเจอคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราแบบถือสเก็ตเบาๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่กรุบกริบดีมากแล้วก็สะดวกสบายนะคะถือไปถือมาได้ถือมือเดียวได้ต่างๆแต่ถ้าเกิดในกรณีที่วาดงานจริงจัง
างแล้วมันเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่ลงสีเยอะมีหลายเลเยอร์มีหลายเอลิเมนต์รวมกันนะคะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็น iPad mini อาจจะเล็กเกินไปหน่อยคือถามว่า iPad mini วาดได้ไหมแน่นอนว่าเขาวาดได้อยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าอาจจะคับแคบสำหรับวิสัยทัศน์ในการวาดรูปไปนิดนึงแล้วก็แน่นอนว่าในวัยเรียนเนี่ยจะต้องมีอีก2อย่างที่เราชอบโดนสั่งงานนะคะก็คือให้ไปทำสไลด์พรีเซนต์กับอันนึงคือตัดต่อคลิปสั้นในการทำสไลด์เนี่ยเราก็จะทำในแอป Keynote นะคะทุกคนซึ่งแอป Keynote เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเวลาที่เราจะตกแต่งหรืออะไรก็ตามมันจะมีกล่องเครื่องมือตรงนี้มาบังสไลด์เราด้วยอยู่ส่วนหนึ่งทำให้บางครั้งเวลาที่เราจะเลื่อนนู่นเลื่อนนี่อย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะติดมือติดขัดบ้างนิดหน่อยอาจจะสูญเสียพื้นที่ในการตกแต่งไปนิดหน่อยเพราะว่ากล่องข้อความเขาบังแล้วก็เราเลื่อนไปไหนไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าจอเขาเล็กนะคะในส่วนของเรื่องการตัดต่อนัดค่อนข้างชอบเพราะรู้สึกว่าเขาตัดเพลินด้วยความที่หน้าจอเขาใหญ่กว่า iPhone ขึ้นมานิดนึงอะค่ะตอนตัดก็รู้สึกว่ามันตัดได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องเพ่งมากเนาะแต่ถ้าเกิดตัดเป็นแนวแบบ16:9ที่เป็นคลิป YouTube แนวนอนนะคะแล้วตัดคลิปยาวแบบ8-10 นาทีอย่างเงี้ยนัดว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าจอเขาเล็กเกินไปมันจะทำให้เราต้องเพ่งนานเกินไปเนาะต่อไปเป็นในเรื่องของการพกพาค่ะขอบอกเลยว่าการพกพายังไงก็ต้องให้น้องชนะเลิศนะคะด้วยขนาดที่เล็กจิ๋วแล้วก็เบาสบายนะรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดเอา iPad mini ไปเรียนหรือว่าไปทำงานอะไรแบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่กระเป๋าใส่ iPad ก็ได้ถ้าเกิดเราเอาวางซ้อนไว้กับหนังสืออะไรเงี้ยเขาก็จะราบแล้วก็ไม่ได้มีขอบเกินออกมาเพราะฉะนั้นหนังสือที่เราทับมันก็จะปกป้องน้องโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นแบนๆอยู่ในกระเป๋าของเราก็จะสะดวกมากเวลาหยิบเข้าหยิบออกเอามาใช้งานนะคะถ้าเกิดวัยเรียนที่แบบเดินทางบ่อยๆอย่างเช่นจะต้องไปเรียนพิเศษไปติวไปซ้อมพรีเซนต์ไปอ่านสคริปต์หรือว่ามีกิจกรรมที่เป็นเชิงแบบเคลื่อนที่บ่อยๆถ้าเกิดใช้นี้ร่วมกับการทำงานในแบบโรงเรียนหรือมหาลัยด้วยก็น่าจะตอบโจทย์นะคะจากเรื่องที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเริ่มมีข้อมูลในใจแล้วแหละว่าเขาสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจเราจะต้องมาชั่งน้ำหนักกันว่าเราให้เรื่องไหนเป็นหลักคือแบบเวลามีน้องๆถามว่าเราจะใช้ iPad รุ่นไหนดีนัดก็จะถามกลับไปเสมอว่าตัวเองจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างก็คือเราจะต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเราจะซื้อ iPad ไปใช้ทำอะไรเอามาตัดต่อทำกราฟิกจดโน้ตทำสรุปอะไรต่างๆหลังจากที่เราลิสต์ออกมาได้แล้วเราก็จะมาเรียงลำดับความสำคัญว่าเราอยากได้เรื่องไหนมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างเช่นถ้าเกิดทุกคนเอาอันดับหนึ่งเป็นเรื่องของอยากได้ iPad ที่พกพาง่ายสะดวกไปได้ทุกที่แน่นอนว่า iPad mini จะตอบโจทย์แต่ถ้าใครเอาเรื่องอื่นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างเช่นบอกว่าอยากซื้อ iPad มาใช้เพื่อจดโน้ตแล้วก็เลคเชอร์ในห้องเรียนถ้าเกิดเป็นแบบนั้น iPad mini อาจจะไม่ตอบโจทย์ที่สุดแต่ถามว่าทำได้ไหมน้องทำได้แน่นอนแต่อาจจะไม่คล่องมือเท่ากับเครื่องที่ใหญ่กว่านี้เช่น iPad Gen 8 Gen 9 หรือว่าอันที่เป็น iPad แบบ 11 นิ้วเพราะฉะนั้นจากที่ฟังรีวิวกันมาเราจะสรุปให้ว่าตกลงแล้ว iPad mini 6 อันเนี้ยเหมาะกับวัยเรียนหรือเปล่าจากประสบการณ์การเรียนของเรานะคะทุกคนแล้วก็อธิบายเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเราจะแบ่งนักเรียนออกเป็น2กลุ่มแรกก็คือนักเรียนสายสร้างแล้วก็กลุ่มที่2เป็นนักเรียนสายเสพซึ่งนะรู้สึกว่า iPad mini 6 อันเนี้ยเหมาะกับนักเรียนสายเสพอาจจะงงว่าสายสร้างสายเสพคืออะไรเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นทุกคนลองนึกภาพตามนะคะอย่างถ้าเกิดเป็นนักเรียนสายสร้างเนี่ยเขาก็ชอบที่จะจดโน้ตจดมือเองจดน่ารักใส่สติกเกอร์ตกแต่งสารพัดปุ๊กปิ๊กลงไปนะคะถ้าเกิดเป็นนักเรียนสายเสพเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบอ่านชีทแล้วจำเข้าหัวไปเลยไม่ต้องมาจดอะไรเยอะแยะในเรื่องของการทำสไลด์ถ้าเกิดเป็นนักเรียนสายสร้างก็คือจะเป็นมือทำสไลด์ที่แบบชอบจับนู่นวางนี่จัดองค์ประกอบใส่แอนิเมชันต่างๆส่วนนักเรียนสายเสพก็จะเป็นมือพรีเซนต์คือไม่ได้ทำสไลด์เองแต่ว่าจะเป็นฝ่ายที่นำเสนอจะฝึกพรีเซนต์อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นเรื่องการทำกราฟิกอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นนักเรียนสายสร้างก็คือเหมือนเดิมค่ะชอบทำกราฟิกชอบจัดองค์ประกอบตกแต่งนู่นจัดเลเยอร์นี้แต่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนสายเสพก็คือจะเป็นคนที่ชอบอ่านบทความอะไรต่างๆพกหนังสืออีบุ๊กอะไรต่างๆออกไปข้างนอกบ่อยๆนะคะก็คือเป็นคนชอบเสพนั่นเองแล้วก็อย่างเราเนี่ยก็เป็นทั้งสายสร้างแล้วก็สายเสพสลับกันไปแล้วแต่เวลาเนาะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นครึ่งเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นช่วงไหนที่นัดเป็นสายสร้างนะก็จะมาสร้างบน iPad 12.9 นะคะเพราะว่าขนาดเขาใหญ่กว่าแล้วก็มีความคล่องมือในการทำงานมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่เป็นสายเสพก็จะมาเสพกับน้องจิ๋วคนนี้นะคะเพราะว่าพกไปไหนก็ได้แล้วก็ถือคล่องแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นในการตอบคำถามว่า iPad รุ่นไหนเหมาะกับใครเราอาจจะให้คำตอบที่ตายตัวไม่ได้ก็เลยอาจจะต้องเป็นการบ้านให้ทุกคนเพิ่มเติมนะคะว่าตัวเองเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นยังไงหรือว่าลองแบ่งกลุ่มแบบนี้ก็ได้ว่าตัวเองเป็นสายสร้างหรือเป็นสายเสพจะได้ดูว่าตัวเองเหมาะกับ iPad จิ๋วแบบนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเลือกรุ่นที่ตัวเองมั่นใจแล้วก็คิดว่าจะใช้เขาได้คุ้มที่สุดนะคะนี่ก็เลยเป็นรีวิว iPad mini 6 ของช่องเรานะคะแล้วก็หวังว่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจน้องมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้นัดด้วยนะคะไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ